วันที่ 21 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1600 ที่ประเทศญี่ปุ่นได้เกิดสงครามครั้งหนึ่งที่กล่าวได้ว่าสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นสงครามครั้งนี้รวบรวมซามูไรนับกว่าเกือบ 200,000 คนออกมาต่อสู้เพื่อประโยชน์ของไดเมียวของตนเองและวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะได้ย้อนกลับไปที่สงครามแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้กับคลิปวิดีโอใหม่ของผมอันเบลเซกิกาฮาระสงครามชิชิตะประเทศญี่ปุ่นจุดเริ่มต้นของสงครามเซกิกาฮาระเกิดขึ้นมาจากการตายของโทโยโทมิฮิเดโยชิผู้รวบรวมญี่ปุ่นเป็นปึกแผ่นจากสงครามกลางเมืองนับกว่า100 ปีโดยโทโยโทมิฮิเดโยชิได้ทิ้งตำแหน่งของตนไว้กับบุตรชายฮิเดโยริซึ่งมีอายุเพียงแค่5 ขวบณขณะนั้นโดยโทโยโทมิฮิเดโยชิได้ฝากฝังบุตรชายของตนไว้ในการดูแลของ5 ไดเมียวที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นขณะนั้นโดย1 ใน 5 ไดเมียวเหล่านั้นคือโตกุกาวะอิยาสุและคู่ปรับตลอดกาลมิซึนาริอิชิดะตามประสาผู้มากด้วยอำนาจและบารมีโตกุกาวะอิยาสุไม่เชื่อว่าฮิเดโยริจะสามารถปกครองบ้านเมืองได้ด้วยวัยเพียงแค่5 ปีโตกุกาวะอิยาสุจึงเริ่มวางตัวเองเหมือนเป็นโชกุนเสียเองเข้าไปอาศัยอยู่ในปราสาทฟุชิมิบ้างทำตัวมีอำนาจบาดใหญ่บ้างทำเหมือนกับว่าตนเองคือผู้ปกครองประเทศการกระทำของโตกุกาวะอิยาสุสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มขุนนางที่จงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อฮิเดโยชิเป็นอย่างยิ่งและหนึ่งในนั้นคือมิซึนาริอิชิดะมิซึนาริอิชิดะด้วยความไม่พอใจในโตกุกาวะอิยาสุเริ่มรวบรวมหาพรรคพวกกลุ่มไดเมียวที่มีความคิดหรืออุดมการณ์คล้ายคลึงกันเพื่อร่วมมือกันจัดการกับโตกุกาวะอิยาสุมิซึนาริอิชิดะได้วางแผนให้ตระกูลอุเอซึงิในฝั่งตะวันออกเริ่มก่อกบฏขึ้นเพื่อดึงความสนใจให้โตกุกาวะอิยาสุต้องเดินทางออกไปจัดการด้วยตนเองในขณะที่โตกุกาวะอิยาสุเดินทางออกไปจากเมืองหลวงนั้นมิซึนาริอิชิดะและกลุ่มไดเมียวที่ซื่อสัตย์ต่อเขาเริ่มซ่องสุมกองกำลังและจัดการตีขนาบจากฝั่งตะวันตกไปส่งผลให้กองทัพอิยาสุติดอยู่ตรงกลางระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออกท่ามกลางกบฏในฝั่งตะวันออกจากอุเอซึงิและกองทัพผสมของมิซึนาริอิชิดะจากฝั่งตะวันตกอิเอยาสึเมื่อรู้ดังนั้นจึงรีบเดินทัพกลับไปเพื่อต่อสู้กับมิซึนาริอิชิดะโดยทันทีโดยอิเอยาสึได้แบ่งกองทัพออกเป็น2 ส่วนหนึ่งนำโดยตนเองโตกุกาวะอิเอยาสึเดินทางไปตามถนนโทไคโดะในขณะที่กองทัพอีกส่วนหนึ่งนำโดยบุตรชายฮิเดทาดะโดยที่เดินทางไปตามสายถนนนากะเซนโดอย่างไรก็ดีสงครามย่อมก่อให้เกิดวีรบุรุษฮิเดทาดะแทนที่จะมุ่งตรงกลับไปที่เซกิกาฮาระเพื่อไปช่วยบิดารบเขากลับฝ่าฝืนคำสั่งพยายามที่จะยึดปราสาทอุเอดะซึ่งปกป้องโดยตระกูลซานาดะอันเลื่องลือถึงแม้ว่าฮิเดทาดะจะมีกำลังคนมากถึง 30,000 นายแต่ก็ไม่สามารถโค่นล้มยึดเอาปราสาทอุเอดะมาจากตระกูลซานาดะได้ส่งผลให้กองกำลังทั้ง 30,000 นายของเขาติดอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้และไม่สามารถไปสมทบบิดาได้ทันเวลาด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ชื่อของตระกูลซานาดะเลื่องลือมาจนถึงทุกวันนี้และหนึ่งในวีรบุรุษที่มีชื่อเสียงที่สุดคือบุตรชายคนรองของตระกูลซานาดะยูคิมุระ2 นาฬิกาของวันที่ 21 ตุลาคม คริสตศักราช 1600 กองทัพของทั้ง2 ฝ่ายมาประจันหน้ากันในที่สุดโดยณเวลานั้นมีหมอกควันหนาทำให้ทั้ง2 ฝ่ายเห็นกันได้ยากมากจนในที่สุดหมอกควันก็เริ่มค่อยๆสลายตัวในเวลาประมาณ 8 นาฬิกา
ฝ่ายที่เริ่มเปิดการปะทะก่อนคือฝ่ายของโตกุกาวะนำโดยกองทหารของลีนาโอมาสะฉายาปีศาจแดงสาเหตุที่เขาได้รับชื่อนี้เพราะเขาเข้าใจในความสำคัญของจิตวิทยาในการรบโดยเขาได้ย้อมเกราะของกลุ่มทหารของเขาทุกคนให้เป็นสีแดงเหมือนเลือดเพื่อทำให้ฝ่ายศัตรูเกิดความเกรงกลัวโดยกองทหารของลีนาโอมาสะบุกเข้าไปได้ลึกมากๆก่อนที่จะโดนตีปะทะถอยร่นออกมาอย่างไรก็ตามการสูญเสียทหารกว่า 30,000 นายของฮิเดทาดะไปนั้นส่งผลอย่างมากต่อกองทัพของโตกุกาวะเอียสึถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเปิดการปะทะก่อนแต่ไม่นานก็เริ่มถูกตีและเริ่มเป็นฝ่ายเพลี้ยงพล้ำกลับมาอย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับมิสนาริอิชิดะเมื่อกองทัพของตระกูลโมริไม่ยอมลงมาสนับสนุนและช่วยขนาบตีโตกุกาวะเอียสึจากด้านข้างทั้งที่อยู่ในจุดทำเลที่ดีและเป็นโอกาสดีที่จะพิชิตสงครามนี้ในคราเดียวตรงนี้ถือเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งเนื่องด้วยจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคสมัยนั้นกองทัพของแต่ละฝ่ายไม่ได้เป็นกองทัพและทหารที่ขึ้นตรงต่อคนเพียงคนเดียวหรือผู้บัญชาการทัพเพียงคนเดียวแต่เป็นการรวมไดเมียวและทหารของไดเมียวจำนวนหลายๆแคว้นหลายๆตระกูลเข้ามาไว้ในกองทัพเดียวกันผลลัพธ์ก็คือบางครั้งทหารของแต่ละตระกูลอาจจะไม่ยอมฟังคำสั่งของผู้บัญชาการทัพสูงสุดก็เป็นไปได้หากพวกเขามองว่าการบุกเข้าไปหรือการทำตามคำสั่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อตระกูลของตนเองมิสนาริอิชิดะจึงได้แต่ฝากความหวังสุดท้ายไว้กับกองทัพของตระกูลโคบายาคาวะนำโดยโคบายาคาวะฮิเดอากิผู้มีอายุเพียง 21 ปีโดยมิสนาริอิชิดะได้ส่งสัญญาณหลายครั้งเพื่อเรียกให้กองทัพของโคบายาคาวะฮิเดอากิส่งกองทัพลงมาจากเนินเขาและลงมาช่วยปิดฉากศึกครั้งนี้อย่างไรก็ตามโคบายาคาวะฮิเดอากิกลับไม่ยอมลงมาจากเนินเขาและปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายโตกุกาวะเอียสึและมิสนาริอิชิดะสงสัยว่าเขาจะตัดสินใจเข้าข้างฝ่ายไหนต่อไปอย่างไรก็ตามโตกุกาวะเอียสึได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดด้วยการสั่งให้กองปืนยิงปืนไปที่กองทัพของโคบายาคาวะฮิเดอากิคล้ายจะเป็นการส่งข้อความว่าเจ้าต้องเลือกว่าจะเข้าข้างกับฝ่ายไหนไม่สามารถไม่เลือกได้แล้วและในที่สุดโคบายาคาวะฮิเดอากิก็ตัดสินใจเลือกเข้าข้างโตกุกาวะเอียสึและส่งทหารลงมาจากเนินเขาเข้ามาช่วยเหลือโตกุกาวะเอียสึตีขนาบกองทหารของมิสนาริอิชิดะแตกจนไม่มีสิ้นดีด้วยเหตุนั้นเองสงครามเซกิกาฮาระจึงปิดฉากลงด้วยชัยชนะของโตกุกาวะเอียสึส่งผลให้ตระกูลโตกุกาวะปกครองญี่ปุ่นอีกยาวนานกว่า 400 ปีและเป็นการปิดฉากยุคสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่นที่ดำเนินมายาวนานกว่าหลายร้อยปีโดยสมบูรณ์จะสังเกตเห็นได้ว่าความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ของซามูไรใต้บังคับบัญชานั้นเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้โตกุกาวะเอียสึมีชัยเหนือมิสนาริอิชิดะถึงแม้ว่าอิชิดะจะสามารถรวบรวมทหารมาได้มากมายแต่เนื่องได้ว่าซามูไรเหล่านั้นไม่ได้จงรักภักดีต่อเขามากเพียงพอส่งผลให้สุดท้ายเขาก็ต้องเป็นฝ่ายปราชัยไปผมคิดว่าบอร์ดเกม Sekigahara The Unification of Japan ของ GMT Games นั้นสามารถที่จะ capture สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 ตุลาคม คริสตศักราช 1600 ที่ทุ่ง Sekigahara ได้อย่างดีเยี่ยมจะเห็นได้ว่ารายละเอียดต่างๆบนบอร์ดไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักตัวละครรองมาปรากฏอย่างพร้อมเพรียงกันในเกม Sekigahara นี้อย่างไรก็ตามผมต้องขออภัยด้วยที่วันนี้ผมไม่ได้มีโอกาสที่จะมาสอนวิธีการเล่นอย่างจริงจังเนื่องด้วยว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้ตั้งใจที่จะอธิบายที่มาที่ไปของบอร์ดเกมนี้เสียมากกว่าจะอธิบายวิธีเล่นอย่างไรก็ตามถ้าเกิดทุกท่านดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากที่จะให้ผมทำคลิปสอนวิธีการเล่นอย่างจริงจังก็สามารถที่จะติดต่อมาโดยตรงได้หรือจะคอมเมนต์ใน YouTube ใน Facebook Page ก็ได้เหมือนกันครับ
ทั้งนี้ก็ผ่านไปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปของผมนะครับถ้าเกิดมีตรงไหนอยากให้แก้ไขอยากให้ปรับปรุงหรือมีเกมไหนอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับก็สามารถบอกผมได้เลยครับผมก็จะลองดูว่าสามารถทำได้ไหมวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครับผมขอบคุณครับ